Music up เก็บตั้งวันที่เคยส่องฟ้าเก็บมันมาเก็บไว้ในใจเก็บร่างแห่งแสงยิ่งใหญ่รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียวเก็บองค์การเวลาผ่านเลยสิ่งที่เคยผิดหวังช่างมันหนึ่งตัวตนหนึ่งคนชีวิตแสนสั้นเจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตายธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆมนพายุฝนอยู่บนฟากฟ้าคงไม่นานตะวันสาแสงแรงกล้าส่องให้ฟ้างดงามหากตะวันยังเคียงคู่ฟ้าจะมุ่งมาสิ้นหวังทำไมเมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่มันคงไว้ดังเช่นตะวันวิธีการพรีเซตนะครับง่ายๆเลยครับผมกดไปที่เมนูนะครับนี่ฮะปุ๊บ1ครั้งนะครับจะเข้าโหมดเมนูครับผมนะครับหน้าแรกจะเป็นหน้าเซตอัพนะครับนะฮะเซตอัพนี่ก็คือถ้าสมมุติว่าเราจะเข้าไปโหมดนี้ครับเราลองกดที่ลูกศรซ้ายขวาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมีเซนไมค์นะครับมีมิกเซนนะครับผมมิกเซนนี่ก็เหมือนค่าเอาท์พุตของไมค์เรานะครับที่ออกไปภาคขยายนะครับเราสามารถกดเลื่อนได้นะครับว่าจะให้ออกมาดังเบาแค่ไหนนะครับ to check 1 2 2 2 check นะครับก็จะเป็นความชัดของไมค์ด้วยนะครับผมพอเลือกเสร็จแล้วนะครับถัดมาครับผมสมมติว่าผมตั้งค่าไว้ที่50นะครับPhantom นะครับ Phantom Power อันนี้สำหรับไมค์ที่เป็นไมค์ Phantom นะครับผมนะฮะเป็นไมค์เฉพาะนะครับก็สามารถที่จะใช้กับเอฟเฟคนี้ได้นะครับนะฮะอันนี้ผมตั้งไว้ออฟนะครับเพราะว่าไมค์ของผมมันจะเป็นไมค์ไดนามิกธรรมดานะครับผมเอาท์พุตนะครับอันนี้เป็นเอาท์พุตที่ผมตั้งไว้นะครับเป็นเอาท์พุตโมโนนะครับผมก็สามารถเลือกได้เป็นสเตอริโอก็ได้นะครับผมนะฮะเป็นโมโนดีเลย์นะครับได้หมดเลยครับอันนี้ผมตั้งไว้ที่โมโนแล้วกันนะครับถัดมาครับในโหมดของเซตอัพนะครับโลคัสนะครับก็สามารถปรับแต่งได้ครับอันนี้ผมออฟไว้นะครับนะจะกดออนก็ได้นะครับนะเปิดใช้งานก็ได้นะครับแล้วก็นี่ครับลูปไทนะครับเพอร์ฟอร์มอันนี้ครับมีให้เลือกมากมายนะครับนะครับคอนเทรสต์นะครับอันนี้มีหลากหลายเลยครับผมเซตอัพเสร็จแล้วครับในโหมดเซตอัพผมปรับแต่งเสร็จแล้วผมก็กลับมาที่เมนูเหมือนเดิมนะครับปึ๊บนะครับผมพอผมจะเลือกฟังก์ชันต่อไปนะครับในการปรับแต่งนะครับผมก็เลื่อนมาที่ขวามือนะครับเป็นปุ่มกลมๆนะครับต่อมาจะเป็นเมนูของ Dynamic นะครับผมก็จะเปิดดูนะฮะผมออฟไว้นะครับก็สามารถเปิดใช้ได้นะครับนะ Dynamic ที่เท่าไหร่นะครับนะก็สามารถเลือกได้เลยครับนะฮะ Dip เท่าไหร่นะครับนะฮะ Enhance เท่าไหร่ก็คือสามารถเลือกได้เลยครับตามความชอบนะครับนะผมล็อกเซตดูแล้วกันนะครับ to checkผมเซตเสร็จแล้วผมก็กดที่เมนูนะครับเป็นการเซตเมนูไดนามิกเสร็จแล้วถัดมาครับผมพิสคอเล็กนะครับปุ่มนี้ก็จะเหมือนกับทำหน้าที่เหมือนกับจับว่าเราร้องผิดนะครับสมมติว่าเราเปิดใช้งานเนี่ยในโน้ตบางโน้ตที่เราร้องผิดเล็กน้อยนะครับก็สามารถที่จะเปิดใช้งานพิสคอเล็กเพื่อให้ตรงคีย์ได้นะครับผมผมเปิดใช้งานพิสคอเล็กแล้วกันนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วครับผมปึ๊บเมนูถัดไปนะครับนี่ครับ Tone and SFX นะครับก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับนะ
ปิดโทนนะครับผมของเสียงรองนะครับอ่ะเสร็จแล้วครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นดับเบิลนะครับแอนฮาร์โมนีนะครับอันนี้จะเป็นหมวดของเสียงประสานนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดใช้งานดูครับผมผมเข้าไปเซตอัพนะครับโดยการกดตัวนี้ครับปุ๊บนะฮะตัวนี้ผมออฟไว้อยู่นะครับนะครับแต่ปกติเราไม่ต้องเข้าไปเปิดออฟก็ได้ครับเวลาเราเล่นจริงๆเนี่ยเราแค่กดตรงนี้ครับฮะมันก็จะกลายเป็นออนนะครับก็จะเปิดใช้เสียงประสานนะฮะแบบที่ผมใช้พูดมาอยู่นี่นะครับนะฮะนะครับแล้วก็นี่ครับในภาคส่วนของฮาร์โมนีนะครับเราสามารถเลือกคู่ประสานได้นะครับว่าเราจะให้คู่ประสานของเราเป็นแบบไหนนะครับนะฮะจะเป็นลบ4เสียงลบคู่3นะครับนะฮะคู่3ต่ำนะครับผมพูดผิดนะฮะคู่3ต่ำคู่4ต่ำนะครับคู่5ต่ำคู่6ต่ำนะครับ1ออกเต็ปต่ำนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับแล้วก็ถ้าหมุนไปทางขวานะครับหมุนไปตรงกลางจะเป็นยูนิซันนะครับผมแล้วก็ถัดมาจะเป็นคู่3สูงนะครับคู่4สูงนะครับคู่5สูงแล้วก็คู่6สูงนะครับแล้วก็ออกเต็ปสูงนะครับอันนี้ก็คือเราสามารถเลือกไทป์ของเสียงประสานได้นะครับว่าจะให้เป็นแบบไหนนะครับเป็นคู่สูงคู่ต่ำก็สามารถเลือกได้นะครับแต่ปกติผมจะเลือกไว้ที่คู่3สูงนะครับนะฮะผมเลือกเสร็จแล้วผมกดที่เมนูครับปึ๊บนะครับถัดมาครับเมนูถัดมาจะเป็นดีเลย์นะครับเดี๋ยวผมลองกดใช้ดูนะครับปึ๊บนะครับผมออนไว้ครับดีเลย์นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกนะครับการตั้งค่าของดีเลย์นะครับเลือกความเร็วของดีเลย์ที่สะท้อนกลับนะครับเลือกได้เลยครับฟีดแบคเท่าไหร่แล้วก็สามารถปรับแต่งได้นะครับแล้วก็เลเวลนะครับของดีเลย์นะครับถูกเช็คถูกทดสอบเช็ค1 2 2 check 1 2 check นะครับอันนี้ก็คือเป็นเลเวลของดีเลย์นะครับว่าจะให้เสียงดีเลย์ออกมาเยอะหรือน้อยแค่ไหนนะครับถูกเช็ค1 2ทดสอบเช็ค1 2ผมเลือกไว้แค่ประมาณ30แล้วกันนะครับเสร็จปุ๊บผมก็กดเมนูครับเหมือนเดิมเป็นอันเสร็จขั้นตอนดีเลย์นะครับถัดมาครับเป็นเมนูรีเวิร์บนะครับผมผมกดใช้ดูครับรีเวิร์บนะครับผมกดออนอยู่ครับรีเวิร์บก็คือผมเปิดใช้นะครับรีเวิร์บเราสามารถเลือกได้ทั้งเป็นแบบฮอก็มีนะครับแบบฮอ1นะครับแบบฮอ1ฮอ2นะครับได้หมดเลยนะครับผมแต่ปกติผมจะใช้ฮอ1นะครับแล้วเราก็ลูมนะครับถ้าหันไปทางซ้ายก็จะเป็นลูมนะครับนี่ครับผมลองใช้แบบลูมดูนะครับผมนี่ครับเสร็จแล้วครับสำหรับภาครีเวิร์บนะครับแล้วก็เซาก็สามารถเลือกตั้งค่าต่างๆได้นะครับผมนี่ครับเราสามารถเลือกเลเวลได้ครับว่าจะให้รีเวิร์บนะครับออกมามากน้อยแค่ไหนนะครับครับเสร็จแล้วครับรีเวิร์บปุ๊บนะครับถัดมานะครับเป็นเมนูของ Harmony Pedal นะครับผมนะครับก็คือ Harmony Pedal นะครับคือปุ่มใช้งานด้านขวานะครับเราก็สามารถตั้งค่าได้ครับว่าจะให้ปุ่มทางด้านขวาเป็นปุ่มที่เรากดใช้งานในรูปแบบไหนนะครับแต่ในที่นี้ผมจะตั้งปุ่มทางขวาไว้ใช้งานดับเบิลกับ Harmony นะครับผมก็คือใช้งานเสียงประสานนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนไปใช้งานเป็นดีเลย์อย่างเดียวก็ได้นะครับเปลี่ยนไปใช้งานพีซอย่างเดียวก็ได้นะครับเปลี่ยนเป็นโทนเอฟเฟคก็ได้นะครับผมหรือว่าเปลี่ยนเป็นรีเวิร์บก็ได้นะครับแต่ปกติแล้วผมจะใช้ปุ่มทางด้านขวามือไว้ที่เปิดใช้งานที่ดับเบิลฮาร์โมนีนะครับเป็นปุ่มเสียงประสานนะครับเรียบร้อยครับปึ๊บเสร็จแล้วครับสำหรับเมนูฮาร์โมนีพีดัลถัดมาครับมาสเตอร์นะครับมาสเตอร์ก็เป็นวอลลุ่มหลักนะครับวอลลุ่มหลักของที่เราต้องการว่าจะให้ไมค์ของเรานะครับดังมากน้อยแค่ไหนเวลาที่บางทีเราไปเล่นกับเครื่องเสียงหรือว่าเล่นกับมิกเซอร์บางร้านที่เอาท์พุตค่อนข้างเบานะครับเราสามารถที่จะดันมาสเตอร์วอลลุ่มจากเอฟเฟคเนี่ยเพิ่มขึ้นได้นะครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับตอนนี้ผมตั้งเลเวลไว้ที่46นะครับ to check เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ to check 1 2 2 2 check 1 2 2นะครับก็สามารถดันได้จนถึง100นะครับผมตั้งไว้ตรง50พอแล้วกันนะครับปึ๊บนะครับเสร็จแล้วครับสำหรับเมนูมาสเตอร์นะครับถัดมาครับจะเป็นเนมนะครับอันนี้คือจะเป็นว่าถึงด้วยเรื่องการเซฟนะครับเซฟเสียงที่เราพรีเซตไว้นะครับนะให้เป็นชื่อของเราเองผมมาถึงเนมแล้วผมต้องการที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อผมแล้วกันนะครับผมกดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับแล้ว
เราก็ตั้งได้ครับผมชื่อไก่นะครับจะตั้งไว้นะครับผมหานิดหนึ่งนะฮะหายากมากตัวเคอนาล็อกมากนะครับปึ๊บเอนะครับไอโอ้อยู่ไกลเลยนี่โอเคครับเสร็จแล้วครับผมสำหรับชื่อผมนะครับไก่นะครับผมปึ๊บผมมาที่เมนูเหมือนเดิมครับเสร็จปุ๊บผมจะเซฟนะครับทำการขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือไว้นะฮะสุดท้ายแล้วครับไว้นะครับผมเดี๋ยวผมข้ามตรงนี้ไปแป๊บนึงนะครับมันมีฟังก์ชันสุดท้ายนะครับก็คือ factory reset นะครับปุ่มนี้ก็คือเป็นการกลับไปที่โหมดตั้งค่าจากโรงงานนะครับก็คือเป็นโหมดเดิมที่โรงงานตั้งค่าไว้ให้นะครับนะแต่อันนี้ผมข้ามไปก่อนนะครับผมมาที่เซฟนะครับเซฟปุ๊บผมได้แล้วไว้ก็คือการเซฟนะครับกด1ครั้งนะครับทีนี้เราจะทำการเลือกนะครับ channel ที่เราอยากจะเซฟนะครับว่าเราอยากจะเซฟที่ channel ไหนนะครับบอกผมเลือกไปเลยปึ๊บปึ๊บผมเลือกไว้ที่60แล้วกันอ่ะ60 60นะครับเอาไม่เอาดีกว่า61อ่ะ61แล้วกันนะครับทีนี้ผมได้แล้วผมจะเซฟทับchannel นี้นะครับซึ่งเดิมเป็น MP นะครับผมจะไม่เอา MP แล้วผมจะเซฟเป็นไก่นะครับพอผมได้ channel แล้วจะเซฟไปที่ช่อง71นะครับผมก็กดปุ่มซ้ายมือ1ครั้งนะครับมันจะมีไฟสัญญาณเตือนว่าให้เราเรคคอร์ดนะครับ1ครั้งปึ๊บ complete นะครับสำเร็จนะครับเป็น user ของผมเองนะครับชื่อไก่นะครับก็เป็นค่า preset ที่ผม preset ไว้นะครับผมนี่คือการใช้งานทั้งหมดนะครับแล้วก็อีกปุ่มนึงนะครับที่สะดวกสบายมากๆนะครับก็คือReverb level นะครับก็คือปุ่มนี้เวลาที่เรารู้สึกว่าอยากได้ Reverb มากขึ้นหรือน้อยลงเนี่ยเราไม่ต้องเข้าไปที่เมนูเพื่อไปเซตให้ยุ่งยากนะครับก็คือเป็นปุ่มทางลัดนะครับกด Reverb level นะครับแล้วก็เลือกได้เลยว่าเราอยากจะให้ Reverb มันมากหรือน้อยลงก็ได้นะครับนะในกรณีที่แบบว่าลองไปแล้ว Reverb มันฟุ้งไปนะครับสามารถเลือกได้เลยนะ to check 1 2 2 check 1 2to check 1 2 to check ประมาณนี้ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับฟังก์ชันนะครับต่างๆนะครับแล้วก็การใช้งานแบบคร่าวๆนะครับนะฮะของเจ้าเอฟเฟคBoss VE 20ตัวนี้นะครับผมเอฟเฟคตัวนี้จะมีฟังก์ชันที่สามารถทำให้ช่วยในเรื่องการร้องเพี้ยนของเรานะครับเวลาที่เราร้องเพี้ยนนิดนึงนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะเหมือนกับจับจุดที่เราร้องเพี้ยนนะครับสามารถทำให้มันตรงคีย์ได้นะครับแล้วยิ่งสำหรับใครที่เล่นดนตรีกลางคืนนะครับอยากจะหาตัวช่วยนะครับในการทำให้เสียงร้องของเรานะครับมีมิติมากขึ้นแล้วก็ช่วยทุ่นแรงนะครับให้เรานะครับผมแนะนำนะครับเอฟเฟคบอสตัวนี้ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าราคาไม่แพงนะครับนะฮะแล้วผมอยากจะบอกว่าคลิปหน้าเจ๋งแน่นอนนะครับนะสำหรับใครที่กำลังมีข้อสงสัยว่าเฮ้ยตัวนี้ประสานได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าครับผมจะทำให้พวกท่านดูนะครับว่าตัวนี้เจ๋งสุดๆนะครับผมวันนี้ผมและทีมงานแล้วก็เอฟเฟกต์นะครับ Boss VE 20ตัวนี้ขอตัวล่ำลากันไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับเจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย